เครื่องดนตรีสมัยใหม่หลายชนิดมักยุ่งยากหรือเต็มไปด้วยชิ้นส่วนมากมาย ไหนจะแท่นวาง ไหนจะเก้าอี้นั่ง แต่คาฮองเป็นได้ทั้งกลองแท่นวางและที่นั่งในกล่องเดียวด้วยความเรียบง่ายนี้อาจเป็นสาเหตุหลักให้มันได้รับความนิยมไปทั่วโลกจนเป็นหนึ่งในเครื่องตีประกอบจังหวะที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปัจจุบันเรื่องราวของคาฮองเริ่มต้นขึ้นที่แอฟริกาตะวันตกซึ่งชนพื้นเมืองแถบนั้นมีวัฒนธรรมทางดนตรีที่โดดเด่นในเรื่องจังหวะกลองและการเต้นรำเมื่อคนเหล่านั้นถูกจับมาเป็นทาสแล้วส่งไปยังทวีปอเมริกาวัฒนธรรมดนตรีนี้ก็ได้มาพร้อมกับพวกเขาด้วยแต่เมื่อไม่มีเครื่องดนตรีจากบ้านเกิดพวกเขาจึงต้องสร้างสรรค์ขึ้นมาเองทาสชาวแอฟริกาที่แถบชายฝั่งเปรูไม่มีทั้งวัสดุอุปกรณ์หรือแม้แต่โอกาสในการจะสร้างกลองพื้นเมืองเช่นกลองเจมเบหรือกลองดันแต่สิ่งที่เขามีคือหลังไม้ใส่สินค้าจำนวนมหาศาลที่ไม่เพียงแค่อยู่ใกล้มือเท่านั้นแต่ด้วยรูปลักษณ์ที่ไม่สะดุดตานั่นคงช่วยในการหลบเลี่ยงกฎที่ห้ามทาสไม่ให้เล่นดนตรีได้เป็นอย่างดีคาฮองเปรูรุ่นแรกๆทำจากกล่องไม้1 ใบที่ผนังกล่องทั้ง5ด้านทำจากไม้หนาผนังด้านสุดท้ายที่เหลือทำจากไม้แผ่นบางๆเป็นด้านที่ใช้สำหรับเคาะจังหวะหรือที่มีชื่อเรียกอีกชื่อว่าทาปาผนังด้านหลังจะถูกตัดออกเป็นโพรงเสียงเพื่อให้เสียงลอดออกมาการผสมผสานทางวัฒนธรรมทั้งแอฟริกันและเปรูได้เกิดขึ้นในรูปของดนตรีและการเต้นรำแบบใหม่เช่นซามาคูเวกาเฟสเตโคและแลนโดได้ถือกำเนิดขึ้นคาฮองจึงได้กลายเป็นเครื่องดนตรีเฉพาะเพื่อการนี้การดัดแปลงในยุคแรกๆก็เพียงแค่การงอผนังกล่องเพื่อให้เสียงแหลมขึ้นเมื่อได้มีการเลิกทาสคาฮองจึงได้แพร่หลายออกไปการคิดค้นทดลองใหม่ๆจึงเกิดตามมาบางทีคนที่มีส่วนสำคัญที่สุดในการนำคาฮองไปยังผู้ฟังชาวยุโรปก็คือนักกีตาร์ฟลาเมนโกชาวสเปนปาโคเดอลูเซียเมื่อครั้งที่เดินทางมาเปรูเมื่อปีค.ศ. 1977เขาและมือกลองของเขาชื่อรูบีมดันทัสได้พบกับคาฮองและนำมันกลับไปยังสเปนค้นพบวิธีที่จะนำมันมาใช้กับดนตรีฟลาเมนโกโดยการขึ้นสายกีตาร์ด้านในผนังด้านทาปาทำให้สามารถสร้างเสียงคล้ายกับกลองแต๊กเมื่อรวมกับโทนเสียงเดิมของคาฮองทำให้มันมีเสียงใกล้เคียงกับกลองชุดการที่คาฮองเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็วไม่เพียงแต่กลายเป็นเครื่องดนตรีประจำวงฟลาเมนโกเท่านั้นแต่ยังได้ถูกนำไปใช้ในดนตรีแนวอื่นๆเช่นโฟล์กแจ๊สบลูส์และร็อกทุกวันนี้มีคาฮองเฉพาะทางมากมายได้ถูกผลิตขึ้นบางก็มาพร้อมกับสายที่ปรับจูนได้บางก็สามารถเคาะตีได้หลายด้านบางก็สามารถทำเสียงแบบกลองแต๊กแต่แนวคิดพื้นฐานยังคงเดิมเรื่องราวของคาฮองแสดงให้เห็นว่าแม้แต่สิ่งที่เรียบง่ายที่สุดก็มีศักยภาพที่น่าทึ่งถ้าคุณคิดทั้งในและนอกกรอบพร้อมที่จะเรียนรู้ต่อไปหรือยังดูวิดีโอเหล่านี้เพื่อท้าทายสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้หรือเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่รู้สมัครสมาชิกและใฝ่รู้อยู่เสมอ